จะขอทบทวนและเพิ่มรายละเอียดส่วนสำคัญของ Smart City ในต่างประเทศนะครับซึ่งจะช่วยให้เราสามารถนำมากำหนดยุทธศาสตร์ต่างๆได้และนำรายละเอียดต่างๆมาใช้ในการพัฒนา Smart City ในประเทศไทยได้นะครับตัวอย่างของโครงการ Smart City ในแถบทวีปยุโรปคณะกรรมาการยุโรปภายในได้มีการจัดตั้งวาระดิจิทัลที่ให้ความสนใจในการพัฒนาเมืองเพื่อเข้าสู่การเป็น Smart City เพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจฐานความรู้สังคมโดยรวมและสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่และเพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำทางด้าน Smart City ในระดับโลกจึงมีการริเริ่มโครงการวิจัยด้านเทคโนโลยีใหม่และได้มีการสนับสนุนความรู้และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Smart City เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนในระยะยาวเนื่องจากการพัฒนาด้านการศึกษาจะช่วยให้คนในสังคมเกิดความรู้และมีทักษะความชำนาญและพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็น Smart City ซึ่งเป็นวิธีที่ผู้คนจะได้มีส่วนร่วมในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทั้งในสังคมและกับสภาพแวดล้อมรวมทั้งกับรัฐบาลของเมืองตนเองยกตัวอย่างเช่นโครงการ iScope ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันด้วยระบบการให้บริการ Smart City ผ่านทางแพลตฟอร์มเปิดสำหรับระบบนิเวศเมือง Smart City โดยโครงการนี้จะเป็นการนำเสนอหลักการบูรณาการระหว่างเมืองและเมืองเสมือนหรือ Virtual City ควบคู่ไปกับการให้บริการจากรัฐที่แพร่หลายและมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเช่นการอยู่ร่วมกันของเมืองจริงและเมืองเสมือนหรือที่เรียกว่าเมืองไฮบริดที่จะช่วยส่งเสริมชีวิตของประชาชนให้อยู่อย่างใกล้ชิดกับเมืองและสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและน่าอยู่ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกจากเทคโนโลยีและสังคมที่จำเป็นโดยการนำมาพัฒนาในภาคการปลูกสร้างและออกแบบอาคารที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้เพื่อจะได้ใช้ผลประโยชน์จากอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆอีกทั้งจะยังช่วยลดพลังงานความร้อนจากเครื่องปรับอากาศหรือบริหารจัดการด้านการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้โครงการ iScope ยังช่วยแก้ไขปัญหาการจัดการกับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่การส่งเสริมรูปแบบของการเป็นเมืองแห่งมนุษยธรรมซึ่งโครงการนี้มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทุกสาขาที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้พัฒนาในมุมกว้างของการเป็นเมือง Smart City โดยโครงการนี้จะก่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่จำเป็นที่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ใช้ในการขับเคลื่อนซึ่งนวัตกรรมนี้จะเริ่มต้นการขับเคลื่อนจากส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเจ้าหน้าที่ของภาครัฐและจะขยายผลสู่ผู้ประกอบการผู้บริหารผู้มีอำนาจตัดสินใจภาคอุตสาหกรรมที่มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งวิธีนี้จะใช้แนวคิดและหลักการในการดำเนินการขั้นตอนวิธีจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนโดยพื้นฐานของนวัตกรรมระบบจะถูกคัดเลือกจาก3โดเมนการวิจัยที่สำคัญได้แก่ 1. ด้านการคมนาคมและการขนส่งรวมไปถึงรูปแบบเส้นทางการเดินทางระบบการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่การใช้เส้นทางการเดินทางของประชาชนให้เข้าถึงเส้นทางคมนาคมขนส่งได้อย่างหลากหลาย 2. ด้านพลังงานสะอาดจากธรรมชาติเช่นการศึกษาวิเคราะห์รูปแบบการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้งานเพื่อส่งเสริมนโยบายการวางแผนและเข้าใจการบริหารจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ 3. ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประชาชนสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมผ่านทางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบพกพาเช่นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเพื่อใช้เป็นเซ็นเซอร์ในการกระจายของข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วโดยขอบเขตของการประยุกต์ทั้ง3โดเมนนี้ใช้เป็นรูปแบบการพัฒนาโครงสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของประเทศโดยรวบรวมจัดสร้างเป็นโซลูชันระบบการจัดการทั้งโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและระบบสารสนเทศการตรวจสอบและติดตามนอกจากนี้ยังให้บริการที่มีการพัฒนาไปยังด้านสิ่งแวดล้อม
และปัญหาด้านประสิทธิภาพการใช้พลังงานซึ่งไม่เพียงแต่จะได้รับประโยชน์สำหรับการนำไปใช้เป็นพลังงานสำหรับระบบสาธารณูปโภคของประเทศหรือการพัฒนาด้านเทคโนโลยีกริดสมาร์ทแต่ยังจะนำไปใช้ประโยชน์ในภาคการก่อสร้างอาคารที่ออกแบบอาคารที่ได้รับผลประโยชน์จากการลดพลังงานความร้อนจากการใช้เครื่องปรับอากาศซึ่งจะช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมลงได้อย่างมีนัยสำคัญตัวอย่างการพัฒนาสมาร์ทซิตี้ของกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนายกเทศมนตรีประจำกรุงเวียนนาได้มีการประกาศแผนงานสมาร์ทซิตี้เวียนอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมปีค.ศ. 2001ซึ่งแผนงานดังกล่าวเป็นการมุ่งจัดตั้งเป้าหมายในการปรับปรุงการออกแบบการพัฒนาและยกระดับภาพลักษณ์ในทุกด้านของเมืองที่เกี่ยวกับการพัฒนาเช่นด้านโครงสร้างพื้นฐานพลังงานและคมนาคมนอกจากนี้ยังได้พิจารณาถึงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของประชากรทางด้านการทำงานและสันทนาการอย่างเท่าเทียมกันมีการกำหนดพันธกิจในการดำเนินโครงการภายใต้ Smart City เวียนว่า 1. ต้องใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด 2. มีการปฏิบัติตามมาตรฐานด้านระบบนิเวศที่สูง 3. มีความรับผิดชอบต่อสังคม 4. เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนให้มากที่สุดซึ่งองค์ประกอบสำคัญของแผนงาน Smart City เวียนนาคือการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและจากภาคส่วนอื่นๆผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าร่วมการประชุมที่หารือในเรื่องทั่วไปได้หรือจะสามารถเข้าร่วมการประชุมที่มีหัวข้อเฉพาะซึ่งหัวข้อการหารือเฉพาะมีทั้งหมด6หัวข้อด้วยกันคือด้านการพัฒนาประชากรด้านสิ่งแวดล้อมด้านการบริหารด้านเศรษฐกิจด้านพลังงานและด้านคมนาคมซึ่งการหารือและสัมมนาที่ผ่านมาได้ทำการสรุปวัตถุประสงค์ของแผนงานเป็น3ด้านด้วยกันโฟกัสและเป้าหมายของวัตถุประสงค์ทั้ง3ด้านของ Smart City เวียนนาในส่วนของด้านทรัพยากรจะมี4ด้านคือ 1. ด้านพลังงานเป็นการลดอัตราการใช้พลังงานต่อประชากรให้เหลือร้อยละ40และเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนเป็นร้อยละ50ในปีค.ศ. 2050ด้านคมนาคมลดสัดส่วนการเดินทางโดยพาหนะส่วนตัวให้ต่ำกว่าร้อยละ15และสนับสนุนการเดินเท้าและการใช้จักรยานด้านอาคารมีการกำหนดมาตรฐานการใช้พลังงานในตึกสร้างใหม่ให้เป็น Zero Energy ด้านโครงสร้างพื้นฐานมีการรักษามาตรฐานโครงสร้างพื้นฐานระดับสูงของเวียนนาแรงขับเคลื่อนด้านนวัตกรรมทั้ง3ด้าน 1. ด้านการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมมีการผลักดันให้เวียนนาเป็น1ใน5ศูนย์กลางการวิจัยและนวัตกรรมของสหภาพยุโรปภายในปี 2050 ด้านเศรษฐกิจผลักดันให้เวียนนาเป็น1ใน10ภูมิภาคของสหภาพยุโรปที่มีศักยภาพในการซื้อสูงและเป็นเมืองที่บริษัทต่างๆและบริษัทข้ามชาติให้ความสนใจมาตั้งสำนักงานใหญ่สำหรับเขตยุโรปตะวันออกและยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ด้านการศึกษามีระบบการศึกษาที่มีคุณภาพสูงมีการสนับสนุนให้วัยรุ่นศึกษาต่อจากระดับการศึกษาภาคบังคับแรงขับเคลื่อนด้านคุณภาพชีวิต3ประการ 1. การมีส่วนร่วมในสังคมประชากรในเวียนนามีสุขภาพจิตและชีวิตที่ดีมีความปลอดภัยโดยจะไม่ขึ้นอยู่กับปูมหลังสภาพจิตใจสภาพร่างกายรสนิยมทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศด้านสุขภาพมีการดูแลด้านการแพทย์ที่สูงด้านสิ่งแวดล้อมมีอัตราส่วนของพื้นที่สีเขียวกว่าร้อยละ50ของพื้นที่ทั้งหมดโครงการต่างๆของ Smart City เวียนนาโครงการแรกของแผนงาน Smart City เวียนนาเป็นโครงการสัมมนาหารือวางแผนแนวทางการพัฒนาเพื่อให้บรรลุผลที่ตั้งไว้ในระยะสั้นระยะยาวและระยะกลางโครงการดังกล่าวเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนได้เข้าร่วมประชุมหารือและแสดงความคิดเห็น
เพื่อหาแนวทางในการเสริมสร้างและนำเอาจุดแข็งของกรุงเวียนนามาใช้ประโยชน์โครงการดังกล่าวทำการจัดประชุมสัมมนาใน3หัวข้อได้แก่ Smart Energy Vision 2050 Roadmap for 2020 และ Beyond และ Action Plan for 2012 ถึง 2015 หลังจากนั้นภาคส่วนต่างๆขององค์กรในกรุงเวียนนาก็ได้ริเริ่มโครงการภายใต้แผน Smart City เวียนนาดังตัวอย่างที่แสดงในตารางผนวกท้ายรายงานนี้ภายใต้แนวคิดเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City กรุงเวียนนาสามารถกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองทั้งจากภาครัฐภาควิชาการและภาคเอกชนมาร่วมหารือและผลักดันโครงการต่างๆในด้านเฉพาะของตนเช่นในด้านคมนาคมมีโครงการต่างๆของเวียนเนอร์ลีเนียนซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่ดูแลระบบคมนาคมของกรุงเวียนนา VOR ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่ดูแลโครงข่ายคมนาคมของออสเตรียในภูมิภาคตะวันออกซึ่งจะครอบคลุมบางส่วนของเวียนนาและ City Bike เป็นบริษัทเอกชนที่ให้บริการจักรยานสาธารณะในเวียนนาหรือในด้านพลังงานก็จะมีโครงการของ AIT ซึ่งจะเป็น Austrian Institute of Technology เป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์และ Wiener Start Work เป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานของกรุงเวียนนาและกรมพลังงานของเมืองเวียนนาหรือ MA20 ในแต่ละโครงการอาจจะมีความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆหรือไม่ก็ได้แต่โครงการทั้งหมดล้วนถูกสนับสนุนวิสัยทัศน์เดียวกันและมีส่วนร่วมในการผลักดันให้แผน Smart City เวียนนาประสบความสำเร็จซึ่งรูปแบบของการตั้งแนวคิดหรือตุ๊กตาที่นำมาเป็นเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาเมืองของกรุงเวียนนาโดยให้ความสำคัญกับการปรึกษาหารือและการมีส่วนร่วมในการวางแผนระยะยาวจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งที่น่าสนใจข้อน่าสังเกตอีกประเด็นก็คือการนำเสนอแผนและการดำเนินการ Smart City เวียนนาเน้นให้เห็นถึงความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยไม่มีภาคส่วนใดๆภาคส่วนหนึ่งเป็นผู้ได้รับความชอบโดยเฉพาะทั้งที่เทศบาลกรุงเวียนนาได้มอบหมายให้กรมวางแผนและพัฒนาเมืองหรือ MA18 เป็นเจ้าภาพที่รับผิดชอบในการดำเนินการแผน Smart City เวียนนาโดยมีบริษัทที่ปรึกษาทีน่าเป็นผู้ช่วยในการประสานงานดำเนินการและติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการให้ข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนแต่จากเอกสารและสิ่งพิมพ์ต่างๆจะเห็นได้ว่ามีความพยายามที่จะสื่อให้เห็นว่าความก้าวหน้าของโครงการดังกล่าวเป็นความสำเร็จของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยสร้างความรู้สึกในการเป็นเจ้าของโครงการร่วมกันเพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จและมีความต่อเนื่องในระยะยาวการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปการเลือกเอาแผนงาน Smart City มาเป็นแนวคิดร่วมในการพัฒนาเมืองสืบเนื่องมาจากการที่คณะกรรมาการยุโรปได้ผลักดันแนวคิดการพัฒนาเมืองในสหภาพยุโรปให้มีการประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมลงโดยเริ่มจากโครงการ Strategic Energy Technology Plan ในปีค.ศ. 2007 จนในปีค.ศ. 2011 ก็เกิดโครงการ Smart City เวียนนาขึ้นมากรุงเวียนนาได้เข้าร่วมโครงการด้านพัฒนาเมืองหลายโครงการที่คณะกรรมาการยุโรปได้ทำการดำเนินการเช่น Low Carbon City และโครงการ Climate Neutral Urban District in Europe การที่กรุงเวียนนาได้เข้าร่วมโครงการเหล่านี้มีผลดีต่อการพัฒนาเมืองของกรุงเวียนนาเพราะได้รับเงินสนับสนุนจากสหภาพยุโรปในการพัฒนาแต่ที่สำคัญก็คือบุคลากรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรุงเวียนนาได้รับโอกาสในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและได้มีโอกาสเรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ๆกับผู้เชี่ยวชาญและการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานอื่นๆของเมืองอื่นๆในสหภาพยุโรปจะเห็นได้ว่าโครงการพัฒนา Smart City เวียนนาของกรุงเวียนนานั้นเริ่มมาจากที่ส่วนกลางหรือสหภาพยุโรปเป็นคนเริ่มผลักดันโครงการและมีเงินทุนสนับสนุนและสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อย่างไรก็ตามส่วนท้องถิ่นหรือกรุงเวียนนาก็มีบทบาทที่สำคัญเช่นกันสร้างพันธมิตรกับภาคบริหารส่วนกลาง
กรุงเวียนนาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความสนับสนุนจากหน่วยงานของภาคบริหารส่วนกลางต่างๆ เพราะการพัฒนาเมืองที่ดีจะต้องคำนึงถึงความเกี่ยวเนื่องระหว่างเมืองและเมืองอื่นๆ รวมถึงพื้นที่โดยรอบด้วย ที่ผ่านมาได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกรุงเวียนนาและกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานของออสเตรีย รวมทั้งทำข้อตกลงสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรที่ดูแลการคมนาคมของพื้นที่นอกเวียนนา เช่น VOR สร้างองค์ความรู้เพื่อพลังงาน การให้ความสำคัญต่อการศึกษาและนวัตกรรมในการเป็นตัวผลักดันการพัฒนาเมืองเป็นข้อเด่นของแผนงาน Smart City ที่มุ่งจับประเด็นการสร้างองค์ความรู้เพื่อสร้างงานและผลักดันเศรษฐกิจ นอกจากนี้กรุงเวียนนายังมุ่งยกระดับมาตรฐานความน่าอยู่และการน่าลงทุนของเมืองเพื่อดึงดูดให้แรงงานที่มีคุณภาพและบริษัทนานาชาติต่างๆมาตั้งบริษัทและถิ่นฐาน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและการมีติดตามผลการดำเนินการแผนงาน Smart City เวียนนาได้รับการแบ่งช่วงการดำเนินการออกเป็นในระยะสั้นซึ่งคือตั้งแต่ในปี 2012 ถึง 2015 ในระยะกลางและระยะยาว การแบ่งช่วงดำเนินการดังกล่าวทำให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนและดำเนินการ มีการหารือระหว่างภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดตั้งเป้าหมายที่ทุกภาคส่วนยอมรับ เป้าหมายที่ได้รับการจัดตั้งมีข้อผูกมัดกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องผ่านการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU และมีความพยายามในการติดตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยบริษัทที่ปรึกษาทีน่าได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ออกแบบและดำเนินการติดตามผลที่ได้รับจะถูกนำมาหารือในที่ประชุมเพื่อเป็นข้อมูลส่งกลับไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนำไปปรับเปลี่ยนเป้าหมายในการดำเนินการต่อไปสิ่งที่น่าเรียนรู้จากโครงการ Smart City เวียนนาการดำเนินงานแผนงาน Smart City เวียนนามีหลากหลายมิติที่น่าสนใจผู้จัดทำรายงานขอเสนอหัวข้อที่น่าสนใจและน่าเรียนรู้จากแผนงานนี้ดังต่อไปนี้ 1. แนวทางการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆการจัดการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการดำเนินการพัฒนาแผนงานให้เป็นรูปธรรมดังที่ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้นองค์ประกอบของแผนงาน Smart City เวียนนาคือการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่มีความหลากหลายวิธีการจัดการและการบริหารการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้จากกรุงเวียนนา 2. การดำเนินการตามกรอบนโยบายให้ประสบความสำเร็จว่ากันว่าการเขียนนโยบายนั้นยากแล้วการผลักดันให้มีการนำนโยบายไปปฏิบัตินั้นจะยากกว่ากรุงเวียนนาประสบความสำเร็จในการจัดทำกรอบนโยบายหรือ Framework Strategy และการดำเนินการนโยบายดังกล่าว 3. โครงการต่างๆในแผน Smart City ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนั้นมีความหมายมากมายกว่าคำบรรยายทางผู้นำคณะอาจจะเลือกเยี่ยมชมโครงการภายใต้แผน Smart City เพื่อเรียนรู้การดำเนินการต่างๆ เช่น City Bike หรือระบบจักรยานสาธารณะหรือ Citizen Solar Power Plant คือโรงงานโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ผ่านการลงทุนโดยประชาชนการพัฒนา Smart City ในประเทศไทยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยยกระดับประเทศไทยให้เป็นประเทศอัจฉริยะหรือที่เรียกกันว่า Smart Thailand ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคนไทยเนื่องจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ได้มีการนำนโยบาย Smart Thailand มาสู่ภาคปฏิบัติแล้วระยะหนึ่งโดยภาครัฐผลักดันการนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคนเมืองเพื่อการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีของประเทศการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับระบบงานราชการเพื่อเพิ่มความสะดวกในการจัดการเอกสารและการติดต่องานระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนและที่สำคัญก็คือการเปิดโอกาสให้ประชากรมีการเข้าถึงเทคโนโลยีแต่เนื่องจากนโยบาย Smart Thailand นั้นมีข้อจำกัดทางด้านโครงสร้างพื้นฐานและกระบวนการในภาคการดำเนินงาน
จึงทำให้ทิศทางของนโยบายที่ผ่านมายังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควรดังนั้นเพื่อให้การพัฒนาโครงสร้าง Smart City เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนั้นและสามารถตอบสนองกับความต้องการในการใช้โครงสร้างพื้นฐานของประชากรให้มากขึ้นเช่นการเพิ่มความโปร่งใสในการบริหารจัดการเมืองและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโครงข่ายฟรีอินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi เพื่อขยายการให้บริการไปยังสถานที่ราชการและแหล่งท่องเที่ยวโครงการดังกล่าวนี้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มมาจากโครงการ Green Bangkok Wi-Fi ที่เปิดให้บริการฟรีในเขตกรุงเทพมหานครจนถึงโครงการ ICT Free Wi-Fi ที่สามารถใช้งานได้ตามบริเวณที่สำคัญทั่วประเทศซึ่งในปัจจุบันนี้ได้มีการติดตั้งรวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนกว่า 2.9 แสนจุดและมีแผนติดตั้งเพิ่มอีกกว่า 3.1 แสนจุดในปี 2557 ซึ่งแผนงานอยู่ภายใต้การดูแลทั้งทางกระทรวง ICT และกสทช.นอกจากนี้ได้มีการนำระบบเทคโนโลยีกลุ่มเมฆหรือ Cloud Technology เข้ามาใช้กับหน่วยงานราชการที่เรียกว่า G-Cloud หรือ Government Cloud Service ที่ได้สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เป็นองค์การมหาชนเป็นเจ้าภาพในการสานต่อตามแผนกรอบนโยบายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารฉบับที่ 2 ที่ได้มีการพัฒนามาต่อเนื่องกว่า 3 ปีในขณะเดียวกันกระทรวง ICT ยังได้มีการวางกรอบนโยบาย Smart Thailand 2020 ซึ่งเป็นกรอบการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในระยะเวลา 10 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 ถึง 2563 นโยบายดังกล่าวให้ความสำคัญกับการดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจบนพื้นฐานความรู้โดยมุ่งหวังให้ ICT เป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกพื้นที่ในประเทศไทยได้รับประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐาน ICT ความเร็วสูงและสามารถเข้าถึงโครงข่ายโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันซึ่งจะเป็นปัจจัยที่สำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศและเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มด้อยโอกาสทางสังคมโดยสร้างความตระหนักถึงความสำคัญและบทบาทของ ICT ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในทุกภาคส่วนของสังคมและยกระดับความพร้อมด้าน ICT ของประเทศไทยให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาด้าน ICT สูงที่สุดดังนั้นเพื่อให้เกิดโครงการที่เป็นรูปธรรมกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโดยสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือสรอ.จึงจัดทำโครงการ Smart City หรือจังหวัดอัจฉริยะขึ้นโดยถือเป็นนโยบายเร่งด่วนภายใต้แนวคิดการพัฒนาประเทศไปสู่ Smart Thailand ซึ่งประกอบไปด้วย Smart Network Smart Government และ Smart Business เพื่อมุ่งสู่การเป็น Smart City อย่างเหมาะสมทั้งนี้การพัฒนาและคัดเลือกจังหวัดไปสู่การเป็น Smart City ของไทยแลนด์ของประเทศไทยจะขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ของจังหวัดและความพร้อมทางด้านสถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยวและการเกษตรและจะขยายผลไปสู่จังหวัดอื่นต่อไปโดยมีรูปแบบขั้นตอนที่สำคัญในการพัฒนา Smart City ของประเทศไทยภายใต้แผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารฉบับที่ 2 ของประเทศไทยได้แก่การศึกษาวิเคราะห์นโยบายแผนและสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ของจังหวัดเพื่อขอเสนอเป็นจังหวัดอัจฉริยะหรือ Smart City จากยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 และแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารฉบับที่ 2 ของประเทศไทยได้วางแนวทางหลักในการพัฒนา ICT ของประเทศไทยเพื่อให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสามารถครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศและเกิดการพัฒนางานด้านงานบริการผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันซึ่งมีเนื้อหาที่สำคัญประกอบไปด้วย 1. วิสัยทัศน์ประเทศไทยเป็นสังคมอุดมปัญญาหรือ Smart Thailand 2. พันธกิจ
พัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพและปริมาณที่เพียงพอพัฒนาโครงข่ายสารสนเทศและการสื่อสารความเร็วสูงพัฒนาระบบบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่มีธรรมาภิบาล 3. วัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มปริมาณและศักยภาพของกำลังคนเพื่อสร้างธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อสนับสนุนการปรับโครงสร้างการผลิตเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของธุรกิจและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตามแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารฉบับที่ 2 มี 6 ยุทธศาสตร์ดังนี้ยุทธศาสตร์ที่ 1 พัฒนากำลังคนด้าน ICT และบุคคลทั่วไปให้มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลิตและใช้สารสนเทศอย่างมีวิจารณญาณและรู้เท่าทันยุทธศาสตร์ที่ 2 บริหารจัดการ ICT ของประเทศไทยอย่างมีธรรมาภิบาลยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารยุทธศาสตร์ที่ 4 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อสนับสนุนให้เกิดธรรมาภิบาลในการบริหารและบริการของภาครัฐยุทธศาสตร์ที่ 5 ยกระดับความสามารถในการแข่งขันอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและรายได้เข้าสู่ประเทศยุทธศาสตร์ที่ 6 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อเพิ่มความสามารถการแข่งขันที่ยั่งยืนการจัดทำโครงการสมาร์ทไทยแลนด์นั้นประกอบด้วยกิจกรรมหลักที่สำคัญได้แก่ 1. กิจกรรม Smart City หรือ Smart Province เพื่อการพัฒนาด้าน ICT เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์รัฐบาลจะต้องผลักดันให้การกระจายด้านความเจริญต่างๆได้พัฒนาออกจากตัวเมืองสู่พื้นที่ต่างจังหวัดโดยมีจังหวัดต้นแบบเป็นตัวนำร่องดังที่เห็นจากความสำเร็จเริ่มต้นจากซิลิคอนวัลเลย์ในอเมริกาจนกระทั่งปัจจุบันหลายประเทศมีการนำคอนเซปต์เมืองอัจฉริยะไปปรับใช้เช่นไซเบอร์จายาในมาเลเซียดังนั้นในประเทศไทยจึงมีการใช้พื้นที่จังหวัดนครนายกเพื่อเป็นต้นแบบโดยจะทำให้เกิดการบริหารงานราชการในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้บริการข้อมูลที่จำเป็นสำหรับประชาชนในระดับท้องถิ่นและยังมีแผนการขยายไปอีก 10 จังหวัดโดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2557 ไปถึง 2562 ตัวอย่างเช่นการพัฒนาบัตรประชาชนสู่ระบบบัตรสมาร์ทการ์ดและได้ริเริ่มทำในจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นเมืองอัจฉริยะนำร่องโดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้าร่วมบริหารจัดการจังหวัดเป็นต้น 2. กิจกรรม Smart Citizen Info หรือการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริการภาครัฐโดยใช้ประโยชน์จากบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากสมาร์ทการ์ดตามนโยบายของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโดยเป็นระบบที่จะช่วยให้นำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดมาใช้บริการอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐได้เป้าหมายโครงการ Smart Thailand 1. ประชาชนได้รับความสะดวกและรวดเร็วในการตรวจสอบข้อมูลการให้บริการและสนับสนุนความช่วยเหลือตามมาตรการต่างๆรวมถึงข้อมูลสิทธิที่ตนพึงได้รับจากบริการภาครัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนหรือสมาร์ทการ์ดผ่านศูนย์บริการร่วมโครงการ Smart City Info 2. ประชาชนสามารถทำธุรกรรมหรือขั้นตอนทางราชการต่างๆโดยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพณจุดบริการครบวงจรแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service 3. สร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของระบบบริการภาครัฐแบบบูรณาการผ่านระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกลางภาครัฐองค์ประกอบของ Smart Thailand 1. Smart Network เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายสู่พื้นที่ห่างไกลเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลโดยจัดทำโครงการพื้นฐานของโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ที่เน้นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสงเป็นหลักโดยมีเป้าหมายในการขยายโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมประชากร80%ในอีก3 ปีข้างหน้าและ95%ภายในปี 2563 การขยายโครงการจะแบ่งเป็น2ระยะคือ 1. ระยะแรกคือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ถึงปีพ.ศ. 2558 เน้นการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ของโครงข่ายที่มีอยู่แล้ว 2. ระยะที่ 2 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ถึงปีพ.ศ. 2563 ลงทุนติดตั้งโครงข่ายใยแก้วนำแสงเพิ่มเติมไปยังพื้นที่ที่ยังไม่มีการติดตั้งโดยเฉพาะภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นโครงการ ICT Free Wi-Fi และ PTT Free Wi-Fi by TOT 2. Smart Government เป็นการลงทุนภาครัฐและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนโดยส่งเสริมบริการและธุรกรรมออนไลน์ของหน่วยงานภาครัฐบาลซึ่งในขั้นแรกจะเน้นการบริการพื้นฐานที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างทั่วถึงและลดความเหลื่อมล้ำได้แก่บริการ Smart Education เป็นการพัฒนาและส่งเสริมการขยายโครงข่ายการให้บริการศึกษาไปยังโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลบริการ Smart Health เป็นโครงการพัฒนาระบบการรักษาพยาบาลทางไกลผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบริการ Smart Government เป็นโครงการเพิ่มช่องทางการให้บริการทะเบียนราษฎร์ออนไลน์โดยขยายการให้บริการภาครัฐผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบริการ Smart Agriculture เป็นโครงการพัฒนาระบบศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลการเกษตรโดยให้บริการข้อมูลทางการเกษตรที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์โดยมีโครงการพัฒนาเครือข่ายสื่อสารข้อมูลเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานดังนี้ 1. เพื่อมีเครือข่ายสารสนเทศภาครัฐที่เชื่อมต่อกระทรวงจนถึงระดับกรมเพื่อให้รองรับปริมาณข้อมูลข่าวสารของรัฐไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย Prime Minister Operation Center หรือ PMOC Minister Operation Center หรือ MOC และ Department Operation Center หรือ DOC 2. เพื่อมีเครือข่ายสารสนเทศภาครัฐให้บริการแก่ประชาชนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเป็นโครงข่ายที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูง 3. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเกตเวย์ของภาครัฐโดยการจัดสรรแบนด์วิดต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของทางราชการ 4. เพื่อประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายค่าเช่าใช้อินเทอร์เน็ตเกตเวย์ของหน่วยงานราชการ 3. Smart Business เป็นการกำหนดนโยบายและมาตรการเพื่อกระตุ้นประชาชนให้นำ ICT มาใช้ทำธุรกิจเช่นนโยบายสนับสนุนธุรกิจและอุตสาหกรรมด้าน ICT โดยเฉพาะในระดับ SME นโยบายการพัฒนางานอาชีพด้าน ICT ส่งเสริมการพัฒนาเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์และโปรแกรมประยุกต์เป็นต้นโครงการที่ดำเนินการระบบทะเบียนกลางทางธุรกิจเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลในการทำธุรกรรมเชิงธุรกิจทางเชิงเศรษฐกิจระหว่างองค์กรและส่งเสริมให้ใช้มาตรฐานเป็นพื้นฐานร่วมในหน่วยงานธุรกิจต่างๆเพื่อทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างกันการศึกษาวิเคราะห์ระบบบริหารจัดการสารสนเทศเพื่อกำหนดกรอบแนวทางและขอบเขตการดำเนินโครงการจังหวัดอัจฉริยะได้กำหนดแนวทางการดำเนินการไว้ดังนี้ 1. การดำเนินการด้านโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศของจังหวัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงของผู้ใช้งาน 2. การดำเนินการด้านระบบสารสนเทศเพื่อให้บริการประชาชนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ 3. การดำเนินการด้านการให้บริการข้อมูลที่จำเป็นสำหรับประชาชนในระดับหมู่บ้านเพื่อให้การบริการข้อมูลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศได้อย่างทั่วถึงและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นการศึกษาวิเคราะห์และประเมินความพร้อมของบุคลากรที่รองรับจังหวัดอัจฉริยะในการเตรียมพร้อมความพร้อมบุคลากรเพื่อรองรับจังหวัดอัจฉริยะ
พื่อพัฒนาประเทศไปสู่สังคมอุดมปัญญาหรือ Smart Thailand นั้นต้นแบบในการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของประเทศไทยจำเป็นต้องดำเนินการพัฒนาประเทศใน3ระดับได้แก่ระดับที่1พัฒนาให้คนมีกินมีใช้อยู่พอกินเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความสามัคคีอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขระดับที่2พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นเช่นถนนไฟฟ้าน้ำประปาระดับที่3พัฒนาอิเล็กทรอนิกส์นำเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพื่อความคล่องตัวและลดค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ตามเพื่อให้สามารถดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ในการเตรียมความพร้อมของบุคลากรสำหรับจังหวัดอัจฉริยะเพื่อนำไปสู่สังคมอุดมปัญญานั้นดังนั้นปัจจัยสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนก่อนอื่นก็คือด้านบุคลากรการสร้างบุคลากรที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน ICT ของประเทศไทยจะประกอบไปด้วย 1. Chief Information Officer หรือ CIO ทั้งในระดับประเทศระดับกระทรวงระดับจังหวัดและระดับระหว่างประเทศ 2. ผู้ประกอบวิชาชีพสาย ICT 3. นักวิชาการพลังงานของรัฐและนักการเมือง 4. นักเรียนและนักศึกษา 5. ผู้นำชุมชนและอาสาสมัคร 6. นักธุรกิจ 7. ประชาชนทั่วไปด้านการศึกษาปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศไทยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการศึกษาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเริ่มตั้งแต่ทางด้านหลักสูตรการเรียนการสอนผู้สอนผู้เรียนข้อมูลการวิจัยและรวมไปถึงการนำมาใช้ประโยชน์ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องกันดังนั้นหากจะมีการพัฒนาจะต้องทำกันเป็นทั้งระบบเพื่อให้เกิดการพัฒนาด้าน ICT อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปหลักสูตรการเรียนการสอนของประเทศไทยในปัจจุบันยังไม่สอดคล้องกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและยังไม่ตอบโจทย์ของภาคอุตสาหกรรมดังนั้นจึงเกิดปัญหาบัณฑิตในสาขานี้ว่างงานและส่งผลให้จำนวนนักศึกษาในสาขานี้ลดลงซึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ก็คือผู้จัดทำหลักสูตรควรปรึกษาหารือกับภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรมเพื่อดูทิศทางของตลาดก่อนว่าแนวโน้มข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรหรือปริมาณความต้องการของตลาดเป็นเช่นไรเช่น 1. อาจมีการร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยและภาคเอกชนทำโครงการสหกิจศึกษาขึ้นมาเพื่อสร้างบัณฑิตในสาขาที่ต้องการและเป็นการประกันว่าบัณฑิตที่จบจากโครงการนี้จะมีงานทำแน่นอน 2. ส่วนบุคลากรที่เป็นผู้ดูแลหลักสูตรนั้นพบว่าโดยส่วนใหญ่อาจารย์ยังทำงานวิจัยน้อยมีโจทย์ในการวิจัยไม่มากนักและในบางครั้งงานวิจัยที่ทำออกมาก็ไม่ทันต่อเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะทันต่อเทคโนโลยีแต่ก็เป็นงานที่ไม่ตอบโจทย์และความต้องการของตลาดจึงไม่สามารถนำไปต่อยอดได้ดังนั้นมหาวิทยาลัยต่างๆจึงควรจัดให้มีการประชุมปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในด้านต่างๆเพื่อให้อาจารย์และนักศึกษาเกิดแนวคิดในการทำงานวิจัยนอกจากนั้นปัญหาที่พบอีกปัญหาหนึ่งก็คือความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของนักศึกษาซึ่งแม้อาจจะทำงานวิจัยออกมาได้ดีแต่ก็ไม่สามารถนำเสนอออกมาเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษากลางในโลกปัจจุบันได้ทำให้งานนั้นต้องตกไปหรืองานนั้นไม่สามารถนำไปเผยแพร่และต่อยอดได้มากนักถึงแม้จะมีการแก้ไขโดยการหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษมาตรวจให้ก็ตามแต่ก็เกิดปัญหาตามมาอีกว่าถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นคำศัพท์เทคนิคต่างๆหรือคำเฉพาะต่างๆจะไม่สามารถสื่อความหมายออกมาได้อย่างเหมาะสมดังนั้นปัญหาหลักๆดังกล่าวข้างต้นจึงเป็นสิ่งที่ภาครัฐและผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องเตรียมการปัญหานี้โดยเร็วที่สุดหากต้องการเตรียมความพร้อมบุคลากรเพื่อรองรับจังหวัดอัจฉริยะเพื่อพัฒนาประเทศไปสู่สังคมอุดมปัญญาต่อไปในอนาคตการลงทุนองค์ประกอบต่างๆที่จำเป็นอย่างแท้จริงสำหรับการเป็นจังหวัดอัจฉริยะโดยการพิจารณาจากต้นทุนและผลประโยชน์ที่พึงได้เชิงปริมาณ
แนวทางการพัฒนาจังหวัดต่างๆในการยกระดับให้เป็นจังหวัดอัจฉริยะเพื่อการเจริญเติบโตในภาพรวมให้เป็นประเทศสังคมอุดมปัญญาจำเป็นต้องมีองค์ประกอบสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาภายใต้แนวคิดการพัฒนาตามหลักการซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญ5ด้านประกอบด้วย 1. ด้านการสื่อสารการบูรณาการระบบการสื่อสารภาครัฐให้เป็นเอกภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดงบประมาณในการบูรณาการระบบการสื่อสารดังกล่าวจำเป็นต้องมีโครงข่ายโทรคมนาคมและการสื่อสารที่ครอบคลุมทั่วประเทศโดยการติดตั้งโครงข่ายใหม่หรือปรับปรุงโครงข่ายที่มีอยู่เดิมให้สามารถเข้าถึงในระดับชุมชนและหมู่บ้านโดยหน่วยงานจากรัฐหรือหน่วยงานในกำกับของรัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบโครงข่ายหลักและในส่วนของโครงข่ายรองจนถึงปลายทางสุดท้ายควรเป็นการดำเนินการโดยร่วมมือกับภาคธุรกิจเอกชนและวิสาหกิจชุมชน 2. ด้านสารสนเทศการบูรณาการระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจการวางแผนแก้ไขปัญหาบริการประชาชนการสื่อสารระหว่างภาครัฐกับประชาชนตลอดจนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบบริการคลาวด์และโครงข่ายสื่อสารอัจฉริยะเพื่อการพัฒนาเป็นระบบสารสนเทศกลางของประเทศเชื่อมโยงกัน4ระบบประกอบด้วย 1. ระบบทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ 2. ระบบภูมิสารสนเทศแห่งชาติ 3. ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานแห่งชาติและ 4. ระบบฐานข้อมูลองค์กรความรู้และแห่งชาติด้านการให้บริการประชาชนการบูรณาการระบบบริการภาครัฐให้สามารถบริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service จะใช้บัตรประจำ จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์บัตรเดียวในการบริการณส่วนบริการคุณภาพทั้งในระดับอำเภอตำบลหมู่บ้านและการบริการผ่านระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ด้านการศึกษาการสร้างระบบการเรียนรู้ทั้งในระบบและนอกระบบที่มีการจัดเก็บองค์ความรู้โดยเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูลองค์ความรู้กลางและการสร้างระบบการเรียนรู้ออนไลน์เพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้ให้ทั่วถึงและเท่าเทียม ด้านเศรษฐกิจมุ่งเน้นการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนที่ขับเคลื่อนผ่านระบบสหกรณ์โดยนำ ICT มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาผลิตภาพและการขยายตลาดโดยการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายและการกระจายสินค้าและบริการแบบครบวงจรทั้งนี้แนวคิดในการพัฒนาตามหลักการ CISEE ดังกล่าวจะเป็นองค์ประกอบร่วมในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศทั้ง4ยุทธศาสตร์ได้แก่ 1. ยุทธศาสตร์การสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ 2. ยุทธศาสตร์การสร้างโอกาสบนความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางสังคม 3. ยุทธศาสตร์การเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 4. ยุทธศาสตร์การปรับสมดุลและการพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารนโยบายและแผนการปฏิบัติงานของจังหวัดอัจฉริยะได้กำหนดแนวทางการดำเนินการไว้ดังนี้การบูรณาการคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารระดับชาติเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อให้การพัฒนา ICT ของประเทศไทยมีความเป็นเอกภาพและลดความซ้ำซ้อนในการดำเนินงานจึงควรมีการบูรณาการคณะกรรมการระดับชาติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ICT ต่างๆเช่นคณะกรรมการบูรณาการและปฏิรูประบบการทะเบียนแห่งชาติคณะกรรมการจัดทำโซนนิ่งการเกษตรแห่งชาติคณะกรรมการบริหารและการจัดการน้ำแห่งชาติคณะกรรมการ CCTV แห่งชาติคณะกรรมการภูมิสารสนเทศแห่งชาติคณะกรรมการสำรวจสัมมโนประชากรแห่งชาติคณะกรรมการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติและอื่นๆเข้าไว้เป็นคณะกรรมการภายใต้คณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและการสื่อสารแห่งชาติการพัฒนามาตรฐาน ICT ของไทยสู่มาตรฐาน ICT โลกทั้งมาตรฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและมาตรฐานด้านเทคโนโลยีการสื่อสารตลอดจนการผลักดัน Smart Country เทคโนโลยีให้เป็นนวัตกรรมที่เป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล
การพัฒนาความร่วมมือด้าน ICT กับประชาคมโลกภายใต้กรอบความช่วยเหลือความร่วมมือและองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ อาทิเช่น ITU อาเซียนและ UN เป็นต้นการพัฒนา ICT เพื่อการพัฒนาประเทศโดยมุ่งเน้นการนำ ICT มาใช้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเพื่อการพัฒนาสังคมอุดมปัญญาที่เริ่มต้นจากการพัฒนา Smart Government โดยมีจังหวัดนครนายกเป็นต้นแบบและขยายผลให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศในอนาคตทั้งนี้ในการดำเนินการตามภารกิจพัฒนา ICT เพื่อการพัฒนาประเทศดังกล่าวจะมีการกำหนดตัวชี้วัดรองรับทั้งในด้านมิติคุณภาพชีวิตและมิติในด้านการพัฒนาสังคมอุดมปัญญาโดยกำหนดรูปแบบการดำเนินการตามโครงสร้างดังที่แสดงในรูปโครงสร้างองค์กรขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนา ICT ของประเทศโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจะดำเนินการยกระดับ Smart City ตาม Smart Country Technology ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศไปสู่การเป็นสังคมอุดมปัญญาให้เป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทในการพัฒนาประเทศลดลงการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศและก้าวไปสู่การพัฒนาเป็นเทคโนโลยีชั้นนำของโลกโดยดำเนินการปฏิรูปองค์กรขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ICT ของประเทศดังนี้ 1. พัฒนาให้กรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแห่งชาติเป็นคณะกรรมการนโยบายมีอำนาจหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบยุทธศาสตร์ชาติด้าน ICT แผนงานโครงการและงบประมาณด้าน ICT ในภาพรวมของประเทศแผนงานด้านบุคลากร ICT ตลอดจนการแต่งตั้งผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ Chief Information Officer CIO 2. ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนอาทิเช่นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคม ICT ต่างๆเป็นต้นในการร่วมมือเป็นพันธมิตรในการพัฒนา SCT และประสานความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการจากกองทุนการบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคมเพื่อนำมาใช้ในภารกิจการพัฒนา ICT เพื่อการพัฒนาประเทศ 3. ให้มีการจัดตั้งสำนักนโยบายและแผน ICT แห่งชาติโดยทำหน้าที่เป็นหน่วยประสานงานกลางในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนา ICT ของชาติรวมทั้งพิจารณาการจัดสรรงบประมาณ ICT ในภาพรวมของประเทศตลอดจนทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของ NICT 4. ให้มีการจัดตั้งสถาบัน Smart Country Institute of Technology หรือ SCIT ให้เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนา SCT โดยบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตามภารกิจของแต่ละหน่วยงานโดยมีสำนักงานทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค 5. ให้มีการโอนสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองมาจัดตั้งเป็นกรมทะเบียนกลางในสังกัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการบริหารสารสนเทศกลางที่มีความเป็นเอกภาพ 6. พัฒนาการบริการเครือข่ายสื่อสารข้อมูลเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐหรือ GIN เดิมให้เป็น Government Communication Center หรือ GCC 7. ดำเนินการจัดตั้งสำนักงาน Smart Province Office หรือ SPO ทำหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติการ ICT ประจำจังหวัดดูแลศูนย์ปฏิบัติการและเตือนภัยจังหวัดโดยให้มีการแต่งตั้งผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ CIO ประจำจังหวัดที่มาจากบุคลากรสาย ICT โดยตรงและมีการกำหนดทางเดินสายอาชีพและการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรด้าน ICT ที่ชัดเจน 8. ดำเนินการจัดตั้งสำนักงาน Smart Ministry Office ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานพัฒนา ICT ประจำกระทรวงโดยให้มีการแต่งตั้งผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ CIO ประจำกระทรวงที่มาจากบุคลากรสาย ICT 9. ดำเนินการจัดตั้งสำนักงาน Smart Country Silicon Valley Office ทำหน้าที่เป็นหน่วยพัฒนาเมืองอุตสาหกรรม ICT โดยเริ่มต้นพัฒนาจากจังหวัดนครนายกที่ได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว
การมีส่วนร่วมขององค์กรท้องถิ่นประชาชนอุตสาหกรรมธุรกิจและ NGO เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนของจังหวัดอัจฉริยะในการดำเนินการในส่วนนี้ได้กำหนดให้จังหวัดนครนายกเป็นต้นแบบของจังหวัดอัจฉริยะในการใช้ไอทีที่จะต้องมีรูปแบบในการมีส่วนร่วมขององค์กรท้องถิ่นประชาชนอุตสาหกรรมธุรกิจและ NGO เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งในการดำเนินงานของจังหวัดนครนายกมีขั้นตอนเรียงลำดับดังนี้ 1. Smart City ในความหมายของจังหวัดนครนายกคือการนำเทคโนโลยี ICT มาปรับใช้ทั่วจังหวัดโดยใช้ ICT ตั้งแต่ระดับเมืองอำเภอตำบลและกระจายทั่วถึงระดับหมู่บ้านซึ่ง ICT จะเป็นเครื่องมือในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนและส่งผลดีต่อชีวิตประจำวันองค์กรและธุรกิจต่างๆ 2. เป้าหมายของโครงการคือเพิ่มคุณภาพชีวิตและสังคมแห่งการเรียนรู้ซึ่งภายใต้โครงการได้วางกลยุทธ์ด้าน ICT ไว้ 13 ด้านได้แก่ด้านการสื่อสารการวางผังเมืองและผังพัฒนาจังหวัดอย่างต่อเนื่องการบูรณาการแผนงานแล้วประมาณการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีการบริการประชาชนการจัดการบ้านเมืองน่าอยู่การท่องเที่ยวการเกษตรการอาหารการสาธารณสุขการศึกษาการพาณิชย์และการปกครองและความมั่นคง 3. ขั้นตอนการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 4 ระยะประกอบด้วยระยะแรกจะเกิดขึ้นในปีแรกโดยเริ่มจากการติดตั้ง IT Infrastructure ด้านเครือข่ายการสื่อสารซึ่งเมื่อติดตั้งเครือข่ายแล้วสิ่งที่ตั้งเป้าว่าจะต้องใช้งานได้ก็คืออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีซึ่งจะทำให้เกิดการใช้งานในองค์กรได้แก่ 1. ภาคการศึกษาจะเกิดเป็น e-education ซึ่งจะมีการแจกแท็บเล็ตให้ใช้เพื่อการเรียนการสอน 2. ภาคประชาชนจะเข้าถึงสังคมแห่งการเรียนรู้มากขึ้นเช่น Google และเข้าสู่ Global Knowledge ได้มากขึ้น 3. ภาคการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจะสามารถใช้ฟรี Wi-Fi ได้ตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหรือในรีสอร์ททุกแห่ง 4. ภาคราชการกำหนดให้ข้าราชการทุกคนจะต้องใช้ IT ในการทำงานมากขึ้นโดยมีเป้าหมายลดการใช้กระดาษไม่ว่าจะเป็นการสั่งการสื่อสารทั้งนี้การขยายเครือข่ายสื่อสารนั้นคาดว่าภายใน 2 ปีก็จะสามารถใช้งานเครือข่ายได้ทุกหมู่บ้านนอกจากนั้นยังจะมีการบริการต่างๆไปยังหมู่บ้านและองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆต่อไประยะที่ 2 ซึ่งเริ่มในปีที่ 2 คือเกิดห้องปฏิบัติการซึ่งจะเป็นศูนย์บัญชาการกลางของจังหวัดและในอนาคตจะขยายไปสู่ศูนย์บัญชาการในระดับอำเภอและระดับตำบลระยะที่ 3 ประชาชนจะได้ใช้บริการภาครัฐในรูปแบบ One Stop Service โดยสามารถใช้บัตรประชาชนเข้าถึงทุกบริการเครือข่ายผ่านอินเทอร์เน็ตโดยบริการต่างๆจากภาครัฐสู่ประชาชนจะทยอยเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมระยะที่ 4 การประเมินผลแผนปฏิบัติและโครงการต่างๆภายใต้นโยบาย Smart City โดยทำการสรุปภาพรวมว่าจะต้องมีการปรับปรุงส่วนใดบ้างส่วนใดที่สำเร็จลุล่วงจะนำไปขยายผลโดยระยะที่ 4 จะมุ่งเน้นการขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆโดยจะมีตัวชี้วัดผลความสำเร็จของโครงการคือผลผลิตมวลรวมในปีแรกจะเพิ่มขึ้น 10% จากตัวเลขผลผลิตมวลรวมปีที่ผ่านมาในขณะที่ปีที่ 2 และปีที่ 3 จะสามารถเพิ่มผลผลิตมวลรวมได้เพิ่มอีกปีละ 5% หรืออาจกล่าวได้ว่าผลผลิตมวลรวมจะเพิ่มขึ้นอีก 20% ภายในช่วง 3 ปี